จะมีใครเปิดให้คุณพ่อไหม เปิดเบาๆน้ำมันกระเด็นแค่แล้วทำไมต้องไปหยิบอ้อมขาพี่ซันอย่างนั้นล่ะลูก ว้าว น่ารักจังเลยตะกั่วแตนกิ่งไม้ยักษ์ออสเตรเลีย อ๋อโอ้ยตัวใหญ่ยักษ์เลยเหรออ๋อสวัสดีครับสวัสดีก่อนเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ วันนี้จะไปเที่ยวไหนครับ ไปเที่ยวดูแมลงครับ ดูแมลงที่ไหนครับ ดูแมลงใกล้ๆบ้านใช่ไหม ครับ โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูแมลงกันนะครับ วันนี้เราพาเด็กๆมาเที่ยวที่สวนสัตว์แมลงสยามกันครับ เพราะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่เหมาะสำหรับเด็ก และเป็นแหล่งเรียนรู้เพื่อเสริมพัฒนาการสมอง รู้จักกับสิ่งมีชีวิตนานาชนิด และยังปลูกฝังให้เด็กรักธรรมชาติอีกด้วยนะครับ ไปแล้วเข้าไปแล้ว วันนี้มาเที่ยวพิพิธภัณฑ์แมลงสยาม และนั่นอะไรอะคะ พีชั่ว ภาษาอังกฤษว่าอะไรนะคะ และจะฝาก อยู่ข้างในหมดเลยค่ะไหนลองบอกดูต้องปิดตา หิ่งห้อยครับ เห็นไหมนาซีดูด้วย รู้หรือไม่ ในบรรดาผีเสื้อทั้งหมด ผีเสื้อยักษ์เป็นผีเสื้อกลางคืน เป็นผีเสื้อที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก มีวงปีกกว้างประมาณ 30 เซนติเมตร โอ้คนเยอะ วันนี้คนเยอะลูก ลอง ลองดูห้องนี้ก่อนไหม ห้องนี้มีตัวอะไรบ้าง มีตัวอะไรเอาไว้ขยายส่องหน่อย พี่ซันดูหน่อยโอ้มีหลายสีเลยให้น้องซีบอกนะน้องซีบอกหน่อยมีสีอะไรบ้าง อยากลองจับครับ ว้าว น่ารักจังเลยยื่นให้น้องซีดูหน่อย จับไว้น้องพี น้องซีจับไหมครับ โอ้กลัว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  ขอบคุณมากจ้าเอาตัวใหญ่ไหม เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ โอ้นี่ เอาตัวใหญ่ไหม เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ น้องซีเอาไว้ขยายส่องดูใกล้ๆหน่อยค่ะ ไหนดูหน่อยดูหน่อย คงกัด มันไม่กัดครับอันนี้ตัวอะไรอะลูก ไหนแมงมุมพ่อยังไม่เห็นเลยไหนชี้ให้พ่อดูหน่อยแมงมุมอยู่ไหนครับ โอ้โหนั่นแมงมุมตัวใหญ่ ไหนแมงมุมอีกครับ ไหนชี้ให้พ่อดูหน่อย ใหญ่กว่า รู้หรือไม่ แมงมุมส่วนใหญ่มีอายุไขเพียง 1 ปี แต่แมงมุมสายพันธุ์แรนทูลัสมีชีวิตอยู่ได้นานถึง 20 ปี กลัวไหม กูไม่กลัว อ้าวไม่กลัวไม่กลัวค่ะน้องซีข้างล่างก็มี เห็นไหมเห็นไหมน่ะ ตัวใหญ่มาก ว้าว ตัวใหญ่มาก น้องคุณพ่อแล้วดูนี่ โอ้ อันนี้รังต่อหัวเสือครับ ใหญ่มาก นี่ตัวต่อเป็นแบบนี้ มีจิ้งหรีด มีโปรตีนสูงกว่าเนื้อหมูนะได้ยินเสียงจิ้งหรีดไหมน้องซีทำอะไรคะแค่ขี้มูกอีกแล้ว อุ้ยได้ยินเสียงไหม ตัวไหนร้องลูกชี้เร็ว ตัวไหนร้อง อ๋อ ตัวนั้นเหรอ ไปสวนผีเสื้อได้เลยค่ะ ไปแล้ว โอ้ย เปิดให้หน่อย เปิดไม่ได้เลย จะมีใครเปิดให้คุณพ่อไหม โอเค ขอบคุณค่ะ โอ้โอ้ย ตัวใหญ่ยักษ์เลยเหรอ ว้าว ตัวใหญ่จริงๆด้วย โอ้อันนี้เพิ่งออกจากดักแด้ โอ้โห พี่ซานหันหากล้องหน่อยครับ ขอกล้องดูด้วย เยี่ยมมาก ว้าว สวยจัง ผีเสื้อกระทกโลก พี่ซันดูผีเสื้อสิ ทำไมผีเสื้อมีลายสวยจัง สักพักมันก็บินได้
ให้น้องซีจับบ้าง ต้องถึงปีกให้แห้งๆอ๋อต้องถึงปีกให้แห้งก่อน เอาคืนก่อนเอาคืนก่อน ขอบคุณครับ ว้าวผีเสื้อบินเต็มเลยลูก สวยมากเลยเนี่ย ดูนี่ตรงนี้มีปลาแม่ตรงนี้มี ปลาตัวเล็กลูกอันนี้มีตั๊กแตนเยอะแยะเลยนะ อันนี้คือตั๊กแตนอะไรครับ แตนกิ่งไม้ยักษ์ออสเตรเลียค่ะตัวนี้ ตั๊กแตนกิ่งไม้ยักษ์ออสเตรเลีย ว้าวนั่นสิเอาแว่นขยายมาส่องดูหน่อยค่ะ กลัวนะ กลัวนะ ยืนไกลเลยนะ ขอบคุณนะครับโอ้นี่ตัวใบไม้ มองแทบไม่รู้เลยว่าเป็นตั๊กแตน นี่ขยับแล้วขยับแล้วขยับแล้วโอเคขอบคุณนะครับ ไปดูตัวด้วงกันที่อีกตอนหนึ่งอยู่ไหนเอ่ยโอเคนั่นซีนั่งเลยค่ะ ไม่เหยียบแว่นขยายนะคะ นี่ลองค้นหาหนอนด้วงกวางในกระบะมีไหมครับ ใครเจอก่อนคนนั้นชนะ ยังไม่เจอเลย ค่อยๆหาค่ะ เจอไหมคะ เจอไหมคะให้คุณแม่ช่วยด้วยให้คุณแม่ช่วยด้วย ไหนไม่มีถ้าจะเป็นตัวเล็กอยู่คราวที่แล้วเรามาหาโอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวให้แม่ปัดให้ครับ นี่อันนี้ตัวด้วงที่เติบโตเต็มที่แล้วก็จะเป็นแบบนี้โอ้อันนี้มีหลายอันเลยอันนี้ตั๊กแตนโอ้คุณแม่เจอแล้วคุณแม่เจอแล้วนี่เป็นตัวแบบนี้ การจับอย่างนี้สิคะนี่ จับขึ้นมาได้เลย ไปเร็วไปดูอย่างอื่นบ้างมีที่ล้างมืออยู่ตรงนี้ครับล้างมือก่อนเพื่อความสะอาดถูสบู่ด้วยนะเบาๆน้ำมันกระเด็นแค่ที่เด็กๆดูอยู่คือแมงป่องเรืองแสง รู้หรือไม่ แมงป่องจักรพรรดิเป็นแมงป่องที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกมีน้ำหนักได้ถึง 28 กรัม และยาวได้ถึง 8 นิ้ว เห็นไหมน้องสีว้าวตัวใหญ่มากทำไมตัวใหญ่แบบนี้เนี่ยน้องสีเห็นไหมตัวใหญ่มากเลยนะ ไปดูในกรงใหญ่ดีกว่า ว้าวนี่ใหญ่กว่าเยอะเลยนี่ใหญ่กว่าเยอะเลย โอ้มันมีสองตัว ขยับแล้วนั่นว้าวถือว่าพ่อไม่เป็นไรหลงดูใกล้ๆได้ดูใกล้ๆได้ เด็กทุกหลักกระดองเต่าไหมคะเดี๋ยวพี่เอาผมมาแนะนำให้เนาะเล็กตัวเล็กเดี๋ยวจับปากตรงนี้เดี๋ยวจับปากนะให้มันดูตรงนี้ก่อน นี่มาดูตัวใหญ่ดีกว่าโอ้ยนี่ตุ๊กแกเลียวผาดเกคโคว้าตุ๊กโต ตัวอะไรเนี่ย ตุ๊กแกไปแล้วบ๊ายบายพี่ก่อนบ๊ายบายก่อนค่ะบ๊ายบายขอบคุณครับมาเลือกซื้ออาหารตรงนี้เลยครับ รู้หรือไม่ ช้างเป็นสัตว์บกที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก น้ำหนักโดยเฉลี่ยอยู่ที่ 8,500 กิโลกรัม สูงสุดอยู่ที่ 13,000 กิโลกรัม ไม่โยน เยี่ยมเก่งมากโลก ดูช้างเขากินคำใหญ่เลยนะ มูซีดูเขากินนะมูซีดูเขากิ นี่ น โอ้โห กินมือตัวเอง โอ้ยไม่ใช่หรอกเขาเรียกว่างวง กินมือตัวเอง ไหนกระต่ายตรงไหนคะ อีกสองอัน มีให้อาหารกระต่ายด้วยครับ กระต่ายเขากินผักบุ้งแล้วทำไมต้องไปหยิบอ้อมขาพี่ซันอย่างนั้นล่ะลูก โอเคให้คุณแม่อุ้มค่ะคุณแม่อุ้มน้องซีหน่อยมาไอ้ยังเข้าไปนั่งลงโอเคนั่งเขากินแล้วลูก ทีนี้ย่างกันกินเลย กิจกรรมครอบครัวในช่วงสุดสัปดาห์เช่นนี้ หากคุณแม่
หรือคุณพ่ออยากจะหากิจกรรมครอบครัวสนุกๆทำร่วมกัน แต่ยังนึกไม่ออกว่าจะทำอะไรดี พวกเราขอแนะนำสวนสัตว์แมลงสยาม ที่นี่มีกิจกรรมมากมายที่จะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ และเสริมสร้างพัฒนาการให้กับลูกได้ง่ายๆ เพื่อให้เกิดความแน่นแฟนอบอุ่น และสนุกสนานกันมากยิ่งขึ้น และก่อนจากกันวันนี้ หากชื่นชอบคลิปนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราได้สร้างผลงานอีกด้วยนะครับ